เครื่องบินแม่งวิ่งเป็นร้อยเลยโอ้โหความไวมันก็วิ่งระดับ300เลยนะโอ้ดไปดูเถอะวิ่งไวเลยขนาดนั้นโอ้ได้แต่กูเกาะอยู่ตรงปีกไม่ปลิวละลิ้วลอยละล่องเลยไอ้อะรถกูวิ่ง80เลยยังสู้มันไม่ได้เลยมันตั้งน้อยมันต้องวิ่งประมาณ300กว่าโอเครู้เรื่อง